ดีค่ะเป็นไงวันนี้สบายดีไหมสบายดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแทรกสอดของคลื่นนะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแทรกสอดของคลื่นต้องเปิดเครื่องเปิดอะไรลูกรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ทำกิจกรรมกลุ่มเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นให้พวกเรายุบโต๊ะรวมกัน2โต๊ะเป็น1กลุ่มจัดเลยลูกยุบโต๊ะรวมกัน2โต๊ะเป็น1กลุ่มเห็นชัดไหมลูกหรือครูต้องปิดประตูชัดไหมปิดประตูจะได้เห็นชัดใช่ไหมชัดขึ้นเนาะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแทรกสอดของคลื่นนะจะให้ทำการทดลองก่อนอื่นเรามาดูกันที่ว่าการแทรกสอดของคลื่นคืออะไรเห็นในรูปไหมลูกในรูปนี้นะเป็นรูปของการแทรกสอดของคลื่น2ขบวนนะ2ขบวนการแทรกสอดมี3อย่างนะลูกมี3อย่างคืออย่างแรกคือสันคลื่นกับสันคลื่นเดินทางมาเจอกันเนาะเดินทางมาเจอกันคลื่นก็จะเป็นแอมพลิจูดรวมก็จะสูงขึ้นนะคลื่นรวมก็จะสูงกว่าเดิมแล้วก็เป็นส่วนท้องคลื่นกับท้องคลื่นมาเจอกันนะมันแอมพลิจูดก็จะสูงกว่าเดิมนะลักษณะคลื่นก็จะยุบลงไปแล้วแบบที่3ก็คือสันคลื่นกับสันคลื่นมาเจอกันครูพูดผิดสันคลื่นกับท้องคลื่นมาเจอกันก็จะรวมคลื่นรวมจะไม่เหลืออะไรเลยเป็นการแทรกสอดแบบหักล้างนะไม่ได้หักเหส่วน2อันบนจะเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันนะลูกเสริมกันเดี๋ยวหนูจะได้ทำการทดลองนะแล้วหนูก็จะได้เห็นว่าแต่ละแบบนั้นเป็นยังไงนะจำได้ไหมความยาวคลื่นต้องเป็นไงกันเท่ากันความถี่ก็ต้องเท่ากันเฟสเริ่มต้นเป็นไงเท่ากันทุกอย่างเลยนะลูกเท่ากันทุกอย่างเลยแนวแรกที่จะเห็นก็เป็นการแทรกสอดแบบแนวปฏิบัติคือการแทรกสอดแบบไหนปฏิบัติคือการแทรกสอดแบบจำได้ไหมเสริมการแนวแรกที่เห็นจะเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันอันนี้คือกรณีที่เฟสตรงกันนะเคาะพร้อมกันเฟสตรงกันแต่ถ้าเฟสตรงข้ามแนวแรกก็จะไม่เสริมแนวแรกก็จะกลายเป็นการแทรกสอดแบบหักล้างหรือแนวหักนั่นเองแนว A0 นี่ก็จะกลายเป็นแนวเห็นนะถ้าเฟสไม่ตรงกันถ้าเคาะสลับกันเฟสไม่ตรงกันโอเคเดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มเนาะไปเอาอุปกรณ์ข้างหลังห้องเอามาแล้วก็มาตั้งไว้บนโต๊ะเดี๋ยวครูจะพาทำการทดลองไปตัวแทนผู้ชายไปยกมาดูไปอันนี้เขียนชื่อเพื่อนให้ครูตามเลขที่
ที่21ออกแล้วเนาะก็เว้นเลขที่21ไว้ก็ได้เขียนไม่ต้องเว้นเขียนชื่อเขาไปเลยที่จริงครูจะแบ่งพวกเราเป็นกลุ่มละ5 ถึง 6 คนแต่ว่าเนื่องด้วยอุปกรณ์ของโรงเรียนเรามีใช้ได้แค่3 ชุดเนาะก็เลยได้กลุ่มละกี่คนเนี่ยลูกนับดู10 กว่าคนเลยเนาะใช่ไหมหนูก็ทำกลุ่มละสัก2 ใบเนาะ2 ใบเขียนรายชื่อให้ครบถ้ากลุ่มไหนเกินหนูก็ทำมา3 ใบเขียนรายชื่อให้ครูเนาะเสริมอีกนิดนึงนะแนวที่ตำแหน่งปรับและปฏิบัติเนาะคือการแทรกสอดตามในรูปนี่แหละตำแหน่งที่ปรับและปฏิบัตินั้นไม่เคลื่อนที่นะไม่เคลื่อนที่จะเรียกปฏิบัติหรือปรับตรงนั้นว่าคลื่นนิ่งนะถ้าเราทำการทดลองไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคลื่นมันกระเพื่อมผู้ชายไปตักน้ำมาเลยลูกโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงวางไว้ในพื้นที่สม่ำเสมอกันเนาะวางในพื้นที่สม่ำเสมอกันครูลืมปลั๊ก3 ดาวถึงไหมลูกถึงปลั๊กกันไหมให้นายทำไว้ดิอยากเลยไหนลองเดี๋ยวปลั๊กดูสิลูกถึงไหมเลื่อนตรงมานิดหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใครมีไขควงบ้างกันไกลเอากันไกลมาดูเดี๋ยวแจ้งจุดประสงค์ก่อนนะลูกครูจะให้เราสังเกตและอธิบายการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำเนาะลองเทสดูเครื่องใช้ได้ไหมอุปกรณ์จะมีชุดขาดคลื่นนะหม้อแปลงโวลต์ต่ำติดอยู่แล้วกับขาดคลื่นเนาะกระดาษสีขาวเอาวางไว้เป็นฉากลับข้างล่างนะวิธีทำกิจกรรมให้เราตั้งถาดให้อยู่ในแนวระดับใส่น้ำในถาดเดี๋ยวขยับสายนี่ขยับสายมันหน่วงต้องขยับสายบางทีขยับแรงไปสายขาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูหากันไกลทำนะครับอันนี้ขยับไปเรื่อยพอเรากดปุ่มปุ๊บเราก็ลองหมุนดูหมุนดูระดับใดระดับหนึ่งนะให้ทั้ง2 งานแตะผิวน้ำนะทำให้เกิดขึ้นต่อเนื่อง2 ขบวนนะที่เหมือนกันทุกประการแผ่ออกไปเนี่ยจะเห็นได้ดังแม้ฉากข้างล่างเนี่ยลองตรงนี้ปิดไฟจะเห็นชัดหรือปิดไฟจะเห็นชัดอันนี้ได้ยังไฟมันขยับนิดนึงหรือยังไงเอาไกลให้ดูไกลไหม
ได้แล้วแต่เราลืมเปิดเนี่ยลืมเปิดเครื่องคอยปรับมันนะลูกปรับให้มันเสมอกันนะทั้งสองอันเลยแล้วหนูดูแล้วก็ตอบคำถามนะตอบคำถามผลการทดลองในข้อที่5ผลการทดลองในข้อที่5จะถ่ายรูปปริ้นตัดแปะมาส่งหรือจะวาดรูปก็ได้นะเป็นผลการทดลองนะแล้วก็ตอบคำถามมานะจะมีคำถามท้ายกิจกรรมคำถามท้ายกิจกรรมข้อ1ถึงข้อ5นะข้อ1ถึงข้อ5ต่อมาได้ครบทุกกลุ่มยังลูกกระดาษคนจะกินก็ได้ยังได้ไหมไม่ใช่มันไม่สมควรสังเกตแล้วบันทึกผลนะเป็นไงสังเกตแล้วบันทึกผลเลยสังเกตแล้วบันทึกผลไหนได้ข้อยางกระดาษเดี๋ยวเราทำไมเอาหัวเขาไว้อย่างนั้นล่ะถ่ายรูปนะเห็นไหมตรงนี้ทำไมต้องเป็นแถบขาวแถบเพิ่มแถบสว่างเป็นไปทำไมตอบคำถามดูสิเขียนชื่อยังตรงข้อ1รายชื่อสมาชิกของกลุ่มให้เราเขียนคิดตั้งชื่อกลุ่มเลยนะลูกตั้งชื่อกลุ่มไปเลยกลุ่มอะไรตั้งให้เหมือนกันโต๊ะเดียวกันตั้งให้เหมือนกันนะโต๊ะเดียวกันตั้งให้เหมือนกันเอาที่กลุ่มอะไรโต๊ะเดียวกันตั้งให้เหมือนกันนะอยู่ที่ปริมาณน้ำเห็นไหมเราใส่ได้ระดับไหมข้างนู้นได้ระดับไหมข้างนี้ได้ระดับไหมนี่ให้มันเท่ากันให้ที่ปรับที่ลงไปให้มันเท่ากันเป็นไงลูกนี่มันเดี๋ยวรูปออกมาเลยไม่เป็นไรถอดไว้เลยถอดไว้ข้างล่างเลยแล้วช่วยกันตอบคำถามเนาะช่วยกันตอบคำถามเข้าไปกดไลค์กดไลค์เป็นไงลองมองดูอาจจะอยู่ที่ความแรงของเราก็ได้เวลาเราเลือกเบอร์เบามากเบาน้อยเดี๋ยวบางทีอยู่ที่ตำแหน่งไฟด้วยจะทำในสามมันก็อยู่ที่มันก็จะเป็นเหล็กเกิดขึ้น3แห่งมันก็จะเห็นการได้ตอบแต่ว่ามันจะผสมกันเลข4 27เราปรับลงนิดนึงปรับลงทั้งสองข้างให้มันเสมอนิดนึงเห็นไหมเห็นชัดยังทีนี้ดูไหวไหมลูก
เราลองเป็นเหมือน เรียนยา เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำเนี่ย อันนั้นสีแดงอ้าวดับไปแล้วเป็นไงทำไมดับ เดี๋ยวต้องฟัง มีคนติดปะมาเช็คขาตั้งดีๆนะลูกดูที่ขาตั้งเรากางเป็นที่ไหมเดี๋ยวมันหักมันล้มช่วยกันตอบคำถามเร็วไม่ใช่นี่เสร็จแล้วเสร็จไปเสร็จเลยปรึกษากันหรือยังปรึกษาว่าเป็นยังไงนี่ไม่ได้ ได้เกียรติ แล้วมันไม่ได้เป็นการแทรกสอดแบบนี้อันนี้คือจะเฟดอันนี้ที่หนูทำเมื่อกี้เฟดไม่ตรงกันนะเนี่ยถ้าปล่อยอย่างนี้เฟดจะตรงกันใช่ไหมเฟดตรงกันถ้าเฟดไม่ตรงกันมันจะ เราก็เรียนเอา ยากไหมเด็กยังไงนี่ ไม่เกี่ยวหรอก ยากนิดเดียวนะครับ ไม่แต่ข้าวเหนียวนะ ช่วยกันตอบคำถามเร็ว 5 บาทน่าจะมีคณะกรรมการมาหรือเปล่าเขามาตอบอะไรเราไม่รู้ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าจากภาพเนาะจากภาพพืชต่อเนื่องกลมๆนะที่สร้างโดยกลุ่มกำเนิดเนี่ยหรือกลุ่มลูกปัดสีขาวของเราเนี่ยนะพืชทั้งสองปรากฏแถบพืชนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรช่วยกันหาคำตอบเป็นกลุ่มแล้วคุณคิดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแถบพืชเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นตอบคำถามก่อนเร็วแถบพืชข้อหนึ่งแถบพืชช่วยกันคิดซิมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อกี้มีคนมาสองเดือนมันจะเข้ามาหรือเปล่าข้อทำไมพี่โน คือเขาได้ทำอะไรตอบคำถามกันเป็นกลุ่มๆแล้วลูกเดี๋ยวคุณจะเฉลยที่หลัง ทานไม่เห็น ชื่อของใครต่อไปขออนุญาตของใครแล้วเขาบอกให้มาเอาไม่ต้องใช้มันต้อง เราเคยมองเนี่ยเราเคยคือแบบ WT ตัวเอาไหนจุดนี้เลขที่เท่าไหร่เลขคนคนนี้เนาะเลขที่10ตั้งใจพอแล้วเนี่ย ทองสาม ให้เราดูกันเนี่ยแล้วก็ช่วยกันตกผลึกความคิดมามีเลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่บ้าง20ถึงเท่าไหร่นะถึง30ใช่ไหมถึง30มันต้องมี13คนดิ2 4 6 8
มากตามสบายตามสบายหาคำต เพื่ อ อน บ จะ มา ขึ้นถึงอะไรตามใจคุยกับใครถึงนั้นน่ะไม่นะแบบนั้นพวกเราเหมือนกันเยอะจังเลยเอาอะไร อะไรก็ได้ ไม่ต้องถามเวลาไหนมันจะเป็นเรื่องเนาะ ข้อสองเป็นไงข้อสองการรวมกันของคลื่นนะที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์แหล่งกำเนิดอาพันธ์คือแหล่งกำเนิดที่ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะความยาวคลื่นความถี่แอมพลิจูดนะการสั่นนะภาพนี่แหละสองอย่างนี่แหละเห็นมันสั่นพร้อมกันกึ๊กไปนี่คือแหล่งกำเนิดอาพันธ์เนาะมีคลื่นสองขบวนที่ลักษณะเหมือนกันทุกอย่างเราจะเรียกว่าอาพันธ์นะมีแอมพลิจูดเท่ากันเมื่อรวมกันจากนะแก้ข้อ2ให้ครูนิดนึงจะมีลักษณะอย่างไรนะขีดคำว่าอะไรทิ้งแล้วก็แก้ไขเป็นมีลักษณะอย่างไรนะมีลักษณะอย่างไรแก้ข้อ2นิดนึงจบข้อ2เป็นไรแล้วมองใช่ไหมข้อ3กลุ่มกำเนิดคลื่นที่อยู่ติดกับคานกำเนิดคลื่นเดียวกันนะจะทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำมีค่าใดนะอ่านให้ดีมีค่าใดข้อ3มีค่าใดที่เท่ากัน มีค่าใดบ้างที่เท่ากันคล้ายๆกับข้อ2เลยนะพูดไปแล้วเมื่อกี้คล้ายๆกับข้อ2เลยอันนี้คลื่นนิ่งใช่ไหมลูกนะเพื่อนตัดตรงนี้ก็ขยับเหมือนกันเขาพอจะได้คำตอบแล้วหรือเปล่าเขาถามว่าอะไรคลื่นสองคลื่นมาพบกันเนาะคลื่นรวมที่จุดกำเนิดคลื่นรวมกันแบบหักล้างจะเรียกจุดนั้นว่าจุดอะไรไม่มีคำว่าเสริมใช่ไหมเมื่อคลื่นจากแหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองมาพบกันจึงเกิดจุดที่คลื่นรวมกันและจุดที่คลื่นรวมกันแบบหักล้างถ้าแบบรวมกันก็คือแบบเสริมนะลูกรวมกันและแบบหักล้างนะรวมกันแบบเสริมและแบบหักล้างจะเรียกจุดนั้นว่าจุดอะไรตามลำดับนะต้องเรียกว่าจุดเสริมเรียกว่าอะไรเสริมใช่เองไม่บอกพี่เราเองเดี๋ยวทำการทดลองเสร็จเดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะยากไหมทีนี้ถ้าทุกคนทำจะได้ช่วยกันสรุปผลการทดลองเร็วเราจะได้เก็บแบบเนาะเดี๋ยวครูจะสุ่มตัวแทนกลุ่มนะกลุ่มละ1 คนนะเป็น2 คนเอาแค่2 กลุ่มพอเอาแค่2 กลุ่มพอนะทำไมหมดคาบเลยไม่ใช่เขาบอดจริงหรือเปล่าเสร็จยังลูกใกล้เสร็จยังให้เวลาอีก5 นาที
ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ฮะอันนี้ช่วยกันคิดใช่ไหม แป้งเท้าด้วย เนี่ยไหนช่วยกันคิดเสร็จยังเดี๋ยวคุณจะตอนแรกว่าจะสุ่มดีไหมนะเดี๋ยวคุณจะสุ่มมา2 คนสุ่มดีไหมนะ ไม่รู้ไงที่ยังอยู่อ่ะ แล้วแต่เราครับพูดทำไหนเนาะอย่าเพื่อนเขา คนทานไม่เป็นแบบไรแล้วถ้าจะมาเป็นแบบไร เสร็จแล้วไม่นานวะเอาของมือไปมือบ้านเลยครับเอามือมือเออมือเลยต้องไปทำเพื่อนจะทำงานไหนก็ทำเลยเดี๋ยวพ่ออย่างนี้มันจะมาที่สั่งมือที่ อ่ะใกล้เสร็จแล้วแต่ละกลุ่มใกล้เสร็จแล้วนะ เนี่ยครับที่ใหญ่เลยครับดูว่า เบียร์ตักในถุงลม เนี่ยน้ำเนี่ยว้าว เสร็จยังถ้ารู้เรื่องแล้วหนูปิดเครื่องเลยก็ได้ ถ้ากลุ่มไหนยังไม่รู้เนาะก็ลองมองดูนะเกิดการสงสัยก็ อยากกินเอง ทดลองเพิ่มเติมได้นะถ้าสงสัยถือว่าเสร็จกันหมดแล้วกลุ่มไหนยังไม่เสร็จยกมือมีไหมเสร็จกันหมดแล้วนะทีนี้ครูจะสุ่มเรา2 กลุ่มที่โชคดีก่อนจะสุ่มนะหรือจะขออาสาสมัครดีเดี๋ยวครูสุ่มดีกว่ามาคนแรกนี่คือสุ่มคุณจะชี้เอาเลยนี่คือการแรนดอมนะ2 คนออกมาหน้าห้องนะข้างบนเลยลูกเดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอเกี่ยวกับแลบที่เราทำการทดลองไปเนาะหน้าห้องคนแรกก่อนพูดให้เพื่อนฟังได้ว่าเรารู้สึกยังไงที่ได้มาทำแบบนี้รู้สึกว่าได้ความรู้เรื่องคลื่นเพิ่มขึ้น นี่เป็นสมบัติอะไรของคลื่นคนแรก วันนี้เราเรียนทำการทดลองเรื่องการแทรกสองเรื่องการเรียนว่าคลื่นมันมีการซ้อนกันแบบไหนแล้วก็เกิดมาแบบไหน ดีพูดได้ดีคำถามแรกนะที่ครูจะถาม2 คนนี้คือ ผลลัพธ์ของเราจากการทำกิจกรรมเนี่ยได้ผลการทำกิจกรรมแบบไหนลูกเหมือนหรือต่างกันไหมเป็นสมบัติของการแทรกสอดทั้งคู่ใช่ไหมเพราะขึ้น2 ขบวนที่มีแหล่งกำเนิดเหมือนกันเนาะมาแทรกสอดกันเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังแล้วเดี๋ยวครูถามเพื่อนก่อนจากภาพที่เราเห็นเนี่ยในการทำการทดลองเนี่ยคลื่นที่สร้างโดยวงกลมกลุ่มกำเนิดทั้ง2เนี่ยปรากฏเป็นแถบมืดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรตอบมา แถบมืดคือคลื่นทั้งสองรวมกันแบบหักล้างกัน เป็นการแทรกสอดแบบหักล้างกันนะถึงเกิดเป็นแถบมืดเพื่อนตอบได้ถูกไหมลูกถูกข้อต่อไปการรวมกันของคลื่น
คือแหล่งที่กำเนิดที่มีแอมพลิจูดเท่ากันนะเมื่อรวมกันจะเกิดการเคลื่อนที่แบบใดตามลำดับ เมื่อคลื่นทั้งสองคลื่นรวมกันจะเกิดเป็นแนวบับและแนวปฏิบัติแนวบับคือคลื่นที่รวมกันแบบหักล้างกันค่ะส่วนแนวปฏิบัติคือเสริมกันค่ะ ดีกลุ่มกำเนิดคลื่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยอยู่ติดกับคานกำเนิดเดียวกันทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำมีค่าใดเท่ากัน มีความถี่อัตราเร็วขึ้นคลื่นผ่านศูนย์กลางความยาวคลื่นแล้วก็แรงในการสั่นแล้วก็แอมพลิจูด ถูกไหม ถูก ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วตำแหน่งที่บับและปฏิบัติตำแหน่งที่บับและปฏิบัติ ไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่เลยนะเขาจะเรียกจุดนั้นตำแหน่งนั้นว่าอะไร เรียกว่าคลื่นนิ่งเพราะว่ามันไม่ได้กับตัว กับเผือกถูกไหมเพื่อนตอบถูกไหมถูกถูกเดี๋ยวไปหน้าที่จากนี้ให้เราเก็บอุปกรณ์เนาะเอาน้ำไปเทระวังอย่าให้หกเปิดไฟได้ลูกเปิดไฟได้เลยเอาน้ำไปเทเดี๋ยวแยกโต๊ะไว้เหมือนเดิมแล้วส่งไปกิจกรรมนะแล้วส่งไปกิจกรรมเนาะเดี๋ยวครูจะตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนึงว่าพวกเราทำถูกกันไหมถอดปลั๊กเลยลูกแล้วเอาอุปกรณ์ไปเก็บไว้หลังห้องเลยนะแยกโต๊ะยกน้ำไปเทเอาแบบเองจะยกไปทั้งหมดหรือจะยังไงก็ได้เอาผู้ชายยกผู้ชายยกไปเก็บข้างหลังเลยลูกยกไปเก็บข้างหลังเลยเก็บตรงไหนลูกนี่มาเก็บตรงซิงค์น้ำเพื่อนไปไหนเทตรงซิงค์น้ำเดี๋ยวมาหลัดขอครูคนอื่นเขามาเทตรงซิงค์น้ำดิมาเอาไว้บนโต๊ะข้างหลังห้องเลยลูกเอาไว้บนโต๊ะข้างหลังห้องเลยนะตรงไหนหกเดียวผ้ามาเช็ดเร็วแยกโต๊ะเดี๋ยวจะพาเฉลยกิจกรรมนะเฉลยรายงานที่เราทำนี่แหละไม่กิจกรรมไปหาเครื่องต่างบ้านเล่นวันไหนเนี่ย
ยุกต์รวมแล้วก็ทำการทดลองร่วมกัน เดี๋ยวก็ทีนี้แต่ละกลุ่มครูจะเฉลยนะหนูก็ตรวจตามเลยนะลูกลองดูสิถูกไหมก่อนอื่นอย่าลืมรูปที่เราถ่ายไปนะ เราก็ไปพิมพ์มาแล้วเราก็มาแปะหรือใครไม่อยากพิมพ์แปะให้หนูวาดรูปการแทรกสอดแบบนี้ก็ได้เนาะแต่พวกพิมพ์แปะดีกว่าสวยดีกว่ามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งอ่านโจทย์พร้อมกันแถบมืดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะแถบมืดและแถบสว่างคือจุดที่คลื่นเคลื่อนที่จากกลุ่มกำเนิดคลื่นคือไอ้ลูกปัดสีขาวๆเรานี่แหละทั้งสองไปรวมกันแบบหักล้างนะและแบบเสริมกันตามลำดับแบบหักล้างเป็นแถบมืดนะทำไมถึงเป็นแถบมืดเพื่อนตอบไปแล้วเมื่อกี้เพราะมันไม่ยอมให้แสงผ่านเห็นไหมลูกนี่ตรงจุดที่เป็นมืดๆนี่คือการแทรกสอดแบบหักล้างกันนะแสงผ่านไม่ได้ไม่ใช่ว่าแสงผ่านไม่ได้หรอกมันก็แสงถือว่าผ่านได้แต่ผ่านได้น้อยนะมันก็เลยเป็นเงาดำๆนะมันก็เลยเป็นเงาดำๆเหมือนเรื่องเลนแหละให้หนูจินตนาการเวลามีสันกับท้องซ้อนกันอยู่แล้วแสงส่องผ่านมันต้องส่องผ่านกี่เลเยอร์2 เลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์สันกับเลเยอร์ท้องมันก็เลยดูเป็นสีเทาๆดำๆแต่ถ้าเป็นแถบสว่างเนาะแถบที่สว่างมันจะเป็นไงสมมติเป็นสันกับสันก็จะปูดขึ้นรวมกันก็จะเป็นเลเยอร์เดียวถูกไหมแสงก็จะผ่านได้ง่ายกว่าที่มี2 เลเยอร์เนาะมันก็เลยเป็นแถบมืดสลับกับแถบสว่างสลับกันไปมาดูข้อ2อ่านตัวข้อ2สิการรวมกันของคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์ที่มีแอมพลิจูดเท่ากันเมื่อรวมกันจะมีลักษณะอย่างไรมีลักษณะอย่างไรลูกจะเกิดปรับและปฏิบัติปั๊บเพื่อแล้วปฏิบัติล่ะขึ้นที่รวมกันแบบเสริมกันขึ้นที่รวมกันแบบเสริมกันแบบเสริมกันมีกี่กรณี2อะไรกับอะไรมาเจอกันสันคลื่นกับสันคลื่นแล้วก็พร้อมคลื่นกับพร้อมคลื่นสันคลื่นกับสันคลื่นและพร้อมคลื่นกับพร้อมคลื่นข้อ3อ่านโจทย์สิกลุ่มกำเนิดคลื่น2 กลุ่มติดอยู่กับฐานกำเนิดคลื่นเดียวกันจึงทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำมีค่าใดเท่ากันมีค่าใดเท่ากันข้อ1ข้อ2ที่ผ่านมาใครกลุ่มไหนไม่ถูกหนูแก้เป็นปากกาแดงเนาะแก้เขียนปากกาแดงเสริมไปนะกลุ่มไหนที่ไม่ถูกนะข้อ3มีค่าใดเท่ากันบ้างมาดูซิมีค่าใดเท่ากันตัวกลางอัตราเร็วความยาวคลื่นสันแรงและแอมพลิจูดเท่ากันและแอมพลิจูดเท่ากันที่จริงตอบอย่างที่เราเคยเรียนไปแรกความถี่คือตัวอะไรความถี่ตอบ F ตอบ V ตอบแล้วก็ตอบ E ใหญ่ก็ได้ตอบแค่นี้ก็ได้ประมาณนี้นะก็ถูกเหมือนกันเนาะใครที่ตอบไม่ครบตอบอย่างที่ครูว่าไปเมื่อกี้มี F มี V มีแลมด้าและมี A ใหญ่ก็ให้ถูกนะลูกนะให้ถูกข้อ4โจทย์ข้อ4เรียกจุดนั้นว่างั้นแก้ข้อผิดใช่ไหมผมเขียนผิดใช่ไหมเรียกจัดนั้นว่าคุณพิมพ์ผิดเขียนแก้เป็นจุดนั้นว่าจุดอะไรตามลำดับเรียกว่าจุดอะไรลูก
บัติแบบหักล้างเรียกว่าจุดปรับข้อสุดท้ายข้อ 5อ่านโจทย์พร้อมกัน ตำแหน่งที่เป็นบัพและปฏิบัติเหล่านี้ไม่เคลื่อนที่แสดงว่าเกิดขึ้นใดบัพและปฏิบัติมันเกิดการแทรกสอดอยู่ไหมมีบัพและมีปฏิบัติเกิดการแทรกสอดอยู่แต่มันไม่เคลื่อนที่แสดงว่าเกิดอะไรลูกที่จริงหรือมันอาจจะแบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เร็วมากจนเรามองเห็นว่ามันอยู่กับที่ใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนเวลาเรามองพัดลมหรือเรามองใบพัดลมเฮ้ยใบพัดลมอยู่นิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะความจริงเขาอาจจะเคลื่อนที่เร็วมากจนสั่นด้วยความเร็วมากแล้วตาเรามองไม่ทันเนาะแต่มันก็เกิดการแทรกสอดอยู่ดีใช่ไหมถ้ามันไม่สั่นจะเกิดการแทรกสอดไหมลูกไม่เกิดที่เป็นจุดที่เป็นคลื่นนิ่งคือตามนุษย์ยังมองไม่ทันนะมาดูสรุปผลการทดลองนะใครสรุปประมาณนี้แหละใครต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะจากการทำการทดลองพบว่ากลุ่มกำเนิดคลื่น2กลุ่มที่อยู่ติดกับคานเดียวกันเนี่ยจะทำให้เกิดคลื่นผิวน้ำที่มีความถี่เป็นไงผ่านตัวกลางอะไรตัวกลางที่เราใช้นี่คืออะไรหรือตัวกลางใช้น้ำเก่งมากอัตราเร็วเป็นไงลูกเท่ากันความยาวคลื่นก็เท่ากันแรงสั่นเป็นไงเท่ากันแอมพลิจูดก็เท่ากันดังนั้นเท่ากันหมดทุกอย่างเลยเขาจะเรียกว่าแรงกำเนิดอะไรอาพันนะเมื่อคลื่นจากแรงกำเนิดทั้งสองเนี่ยอาพันมันเท่ากันอยู่แล้วเนาะมาเจอกันมาพบกันจึงทำให้เกิดจุดที่คลื่นมารวมกันคำว่ารวมนี้ถ้าใครเขียนเป็นแทรกสอดก็ได้นะคลื่น2ขบวนมาแทรกสอดกันก็จะแทรกสอดกันแบบอะไรแบบเสริมเรียกว่าหนูไม่ต้องเขียนว่าเป็นก็ได้หนูเรียกว่าจุดปฏิบัติและจุดที่รวมกันหรือแทรกสอดกันแบบหักล้างนะเป็นจุดหรือเรียกว่าจุดบัพก็ได้เขียนต่างจากที่ครูเฉลยก็ได้ซึ่งตำแหน่งบัพและปฏิบัติไม่เคลื่อนที่เขาจะเรียกว่าคลื่นนิ่งสรุปประมาณนี้นะใครไม่ครบประเด็นไหนหนูเสริมด้วยปากกาแดงนะลูกนะกลุ่มไหนไม่ครบด้วยประเด็นไหนเสริมด้วยปากกาแดงครบยากเสร็จยากเสร็จแล้วทีนี้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนเอาใบงานมาส่งครูนะเอาใบกิจกรรมมาส่งครูแล้วครูก็จะตรวจให้คะแนนกิจกรรมมาดูจากรูปแหล่งกำเนิดอาพันธ์คือแหล่งกำเนิดอะไรลูกที่มีอะไรอยู่บนตัวกลางเดียวกันมีคลื่นที่มีแอมพลิจูดความถี่ความยาวเนาะเท่ากันเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดอาพันธ์ทีนี้ลูกปัด2ลูกนะลูกปัดสีขาวเห็นไหมจะเกิดตรงฝั่งซ้ายมือเราก็จะให้แทนด้วย S1 นะแทนด้วยตัวอักษร
บัติแบบหักล้างก็จะเรียกว่าบัพโดยเป็นไปตามสมการก็จะแยกกันสมการจะแยกกันนะลูกปฏิบัติสูตรก็จะเป็น s 1 p ลบ s 2 p นะลบ s 2 p ทำไมพิมพ์ตกเยอะจังเลยผิดเป็นอะไรลูกผิดเป็นอะไรผิดบ่อยๆดีไหมs 1 p และ s 2 p นะ s 1 p ลบ s 2 p absolute คือถอดค่าสมบูรณ์มายังไงก็ได้ค่านั้นเป็นบวกอยู่ดีเท่ากับ n แลมดา อันนี้จะเป็นแนวอะไรแนวปฏิบัติเมื่อ n คือ1 2 3 4ตามลำดับต่อไปแนวบัพคือแบบอะไรหักล้างแบบปฏิบัติเขาเรียกว่าแบบเสริม s 1 p s 1 p ลบ s 2 p เหมือนเดิม s 1 p ลบ s 2 p absolute ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบนะเป็นเครื่องหมายลบเครื่องหมายเดียวแตกต่างกันที่เสริม n ไม่ต้องลบเศษ1 ส่วน 2แต่ถ้าเป็นหักล้างแนวบัพต้องลบเศษ1 ส่วนลบเศษ1 ส่วน 2มาดูทำไม s 1 p คืออะไร s 2 p คืออะไรนะจากรูปนี้เราจะเห็นการแทรกซ้อนและ s 1 s 2 s 1 กับ s 2นะ s 1 กับ s 2แต่จุดนี้โจทย์บางทีโจทย์ก็จะให้มาเป็นจุด p นะจุด p แต่ในรูปนี้ให้มาเป็นจุดอะไรจุด a เวลาเราไปเขียนก็เป็นs 1จาก p เราก็เปลี่ยนเป็นตัว a ลบ s 2 a ก็แล้วแต่อันนี้เอานะลูกเปลี่ยนแปลงเอาตามที่โจทย์กำหนดมาให้เราเนาะต่อไปการแทรกสอดจุดอื่นๆที่ไม่ใช่สันคลื่นเนาะที่ไม่ใช่สันคลื่นหรือท้องคลื่นมาซ้อนทับกันเราจะเรียกการแทรกสอดแบบนั้นว่าแบบหักล้างใช่ไหมไม่ใช่แบบเหมือนกันมาพบกันนะถ้าสันพบกับสันเขาจะเรียกว่าการแทรกสอดแบบเสริมนะมาดูเฟสถ้าเฟสเริ่มต้นไม่ตรงกันนะถ้าเฟสเริ่มต้นไม่ตรงกันจะเป็นอย่างไรถ้าเฟสเริ่มต้นไม่ตรงกันจากรูปนี้เมื่อเฟสตรงกันนะเมื่อเฟสตรงกันการแทรกสอดแบบเสริมกันนะแบบเสริมกันก็จะอยู่ตรงกลางเมื่อเฟสตรงกันก็จะเป็นแนว A 0ไปเลยการนับลำดับนะลูกนับลำดับถ้า A 0ถ้าสมมติจุด T อยู่ตำแหน่งแถวแรกเนี่ยแถว A เนาะให้เราแทน N เป็น0นะแล้วถ้าตำแหน่ง T อยู่ในแถว A ที่1ให้เราแทน N เป็นเลขอะไรเลข1ถ้า A แถวที่2ก็ให้แทน A เป็นถ้า A แถวที่3ให้แทน A เป็น3แนวบัพก็เหมือนกันบัพก็ต้อง1ลบด้วย1ส่วน2ถ้าจุด T อยู่แนวบัพที่2ก็ใส่2ลบเศษ1ส่วนอย่าลืมนะแต่ถ้าเฟสไม่ตรงกันเนาะถ้าเฟสไม่ตรงกันแนวตรงกลางเนี่ยแนวตรงกลางของการแทรกสอดเนี่ยก็จะจากแนวปฏิบัติที่เป็นแบบเสริมก็จะกลายเป็นแนวบัพที่เป็นแบบหักล้างแทนอันนี้คือกรณีที่เฟสไม่ตรงกันทีนี้มาดูจากการทดลองนะลูกจากการทดลองเป็นไงเราพบว่าไงลูก
ชื่อก้าง นะครับ เลขที่สามมาเนทมาใบเตยไปไหนต่อไปต้นข้าว นะครับ การ์ตูนเนยไหมพระแพรหนูดีอ้ำแก้มเติ้ลตองหน้าไปไหนหน้าป่วยโควิดไหมเนี่ยพ่อ ไอ้เป็นคนที่เราทำ แป้งเปรม คุณนะครับ เกิดขาดนาอ้อมมีนาดีดีติดมาตรงมินิ ครับ มูลโอมิกขาดหรือล่าโอ๊ตเสียโอ ตามผม น้อยหนึ่ง มาครับ อิงฟ้าเก้าซี มาครับ แพ